ไปไล่เขาทำไมเอาซะตัว500ตื่นเต้นเลยเมื่อกี้เจ้าชินแต่ถ่ายตอนไล่ไม่ทันนะเมื่อกี้อู้ลงเยอะอยู่เลยนี่อีกน้อยหนึ่งไม่เอาหรอกเพราะอันนี้เสียวไม่ไว้ใจยางเดิมไม่อยู่ไหนวะโอ้เกือบเบิดขอบแล้วเนาะใช่ไหมเฮ้ยอันนี้ก็เกือบหมดเลยนี่เกือบหมดหน้ายางเลยหมดบ้าหมดบออะไรกูกำลังเทมันเบิร์ดไอ้เหี้ยเนี่ยเบรกในโค้งซะงั้นเดี๋ยวเสียวเลยนี่ยึกเราเนาะบ้าเลยคนทำลูกเลยโอ้ยคนทำลูกยากเบียร์เบรกโอ้อร่อยไหมเค็มเลยอะไรเข้าไปเอาแล้วเอาละฮะฝนตกแล้วครับที่นี่โอ้
ต็มเกือบเลยนี่เด้ไอ้รูปยังรถตากฝนแค่นี้ก็รอเลยอะไรจะเอาไปจอดตากฝนโอ้เย็นมากน้ำท่วมเลยเข้าใจเลยThank you.